ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 เมษายนนะคะพุทธศักราช 2568 นี้นะคะหลายพื้นที่ในประเทศไทยตอนบนประสบกับพายุฤดูร้อนส่งผลให้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกในบางแห่งค่ะจังหวัดที่ได้รับผลกระทบมีดังนี้นะคะวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมานะคะภาคเหนือได้แก่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็ได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมามหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะคะส่วนภาคกลางก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะมีจังหวัดนครสวรรค์และลพบุรีนะคะส่วนภาคตะวัน